หลายคนมารู้จักช่องอยู่ดีๆ Live Well จากคลิป Vision Board นะคะ เราฝันถึงชีวิตที่เราอยากมี เราวางแผนแล้วเราก็เดินหน้าทำตามแผนที่เราตั้งใจเอาไว้ แต่บ่อยครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางก็คืออุปสรรค สิ่งที่คอยฉุดรั้งเราเอาไว้ไม่ให้เราไปถึงจุดที่เราตั้งใจสักที ซึ่งบ่อยครั้งแล้วอุปสรรคเหล่านั้นก็ไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกหรอกค่ะ มันมาจากตรงนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสิ่งที่หยุดเราไว้อยู่กับที่ไม่ให้เราเดินหน้าต่ออย่างที่เราตั้งใจ พอคุณทำความรู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถตัดสินใจได้เองเลยค่ะว่าคุณจะต่อสู้กลับหรือเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่เติบโตขึ้นจากมัน วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะทุกความคิดที่เกิดขึ้นจะมีผลต่อระดับพลังงานของเราอยู่ที่ว่าความคิดนั้นจะช่วยเพิ่มพลังให้กับเราหรือว่าสูบพลังงานของเรากันแน่มาเริ่มต้นทำความรู้จักวิธีคิดแบบแรกกันเลยค่ะ Fix Mindset ค่ะ Fix Mindset เนี่ยเป็นตัวร้ายของแท้ค่ะเจ้าเล่ห์สุดๆ Fix Mindset เกิดขึ้นเพราะความไร้เดียงสาของเราแล้วก็อ่อนประสบการณ์เกินไปมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นในวันที่เรายังอ่อนประสบการณ์อยู่แล้วเราก็ตัดสินใจตีค่าไปเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งนี้ควรทำหรือสิ่งนี้ไม่ควรทำยกตัวอย่างเช่นถ้าระหว่างที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราเห็นแต่ผู้นำที่เป็นผู้ชายพูดจาโผงผางหยาบคายใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงคนอื่นโกงกินแล้วเราก็ตีค่าไปเรียบร้อยแล้วว่าเราไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นดังนั้นฉันจะไม่เป็นผู้นำหรอกนะเพราะว่าพอมีอำนาจแล้วเราก็เหลิงแล้วเราก็จะกดขี่ข่มเหงผู้อื่น นั่นคือเกิด Fix Mindset ขึ้นแล้วนะคะ คุณจะเห็นได้เลยว่า Fix Mindset อะมีผลต่อเรื่องบุคลิกภาพแน่นอน แล้วมันก็จะส่งผลต่อเรื่องการตัดสินใจ มีผลกระทบในเรื่องการทำงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่น แต่ผู้นำไม่ได้มีแบบเดียวนี่นาลองคิดภาพบิลเกตฮายาโอะมิยาซากิหรือมิเชลโยดูก็ได้ แต่ละคนเขาก็เป็นผู้นำในวงการของตัวเองทั้งนั้น แต่ก็ไม่เห็นมีใครใช้ความชายเป็นใหญ่ กดขี่กลางหรือพูดจาด้วยถ้อยคำหยาบคายเลย ถ้ามุมมองเรื่องภาวะผู้นำของคุณเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถึงเวลาถามกลับใส่ Fix Mindset ของคุณค่ะว่าจริงเหรอ จริงเหรอสองคำสั้นๆที่ส่งพลังมากนะคะเพราะการที่คุณจะถามกลับใส่เสียงในหัวของตัวเองได้เนี่ยแปลว่าคุณจะต้องหยุดและมองเห็นว่า Fix Mindset กำลังเล่นงานคุณอยู่ค่ะจริงเหรอฉันเชื่อแบบแน่ใจ100%ว่าสิ่งที่เสียงในหัวฉันพูดอะมันถูกต้องจริงๆเหรอฉันมีความเชื่อแบบนี้เริ่มต้นเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงมีความเชื่อแบบนี้ ตั้งสติให้มั่นแล้วถามกลับใส่ Fix Mindset ของคุณเป็นจุดเริ่มต้นในการคลี่คลาย Fix Mindset ออกจากตัวเราค่ะถัดมาเสียงในหัวตัวที่2คือเสียงในหัวที่ชอบพูดว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดกับเรายังไงถ้าเพื่อนรู้ถ้าญาติรู้เนี่ยนะเขาจะมองเธอยังไงโอ๊ยเธอเรียนจบมาตั้งสูงเธอทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรอกคนอื่นเขาจะมองเธอยังไงโอ๊ยใครๆเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละถ้าเธอไม่ทำเนี่ยเขาจะมองเธอแปลกๆนะ คุณรู้จักลิซ่า Blackpink ใช่ไหมคะน่าสามารถสรุปความโด่งดังของลิซ่าได้ง่ายๆเป็น2ช่วงก็คือก่อนและหลัง Lily Film ค่ะ Lily Film คือชื่อช่องยูทูบส่วนตัวของลิซ่าค่ะ ตอนปี 2018 เนี่ยลิซ่าเป็นที่รู้จักในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของ Blackpink นะคะถึงโด่งดังก็โด่งดังเฉพาะในกลุ่มคนที่ฟังเพลง K-pop เท่านั้นล่ะค่ะ ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าน้องอะได้รับการปฏิบัติที่อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมสักเท่าไรดูได้จากเสื้อผ้าของน้องเวลาไปออกรายการขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าเสื้อผ้าของน้องใน MV ที่แลดูไม่พิถีพิถันนักนะคะคือการเป็น idol เนี่ยมันก็มีกรอบของการเป็น idol นั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่ลิซ่าทำก็คือเธอเปิดช่องยูทูบของตัวเองแล้วก็ทำคลิปเต้นของตัวเองในสไตล์ที่ตัวเองชอบร่วมกับเพื่อนๆนักเต้นหรือว่าครูสอนเต้นที่สนิทกัน สิ่งที่มันออกมาก็คือเนื่องจากมันเป็นคลิปส่วนตัวไงดังนั้นเธอก็จะเต้นในสไตล์ที่ตัวเองชอบซึ่งมันไม่ใช่สไตล์ K-pop มันเป็นสไตล์ international ที่มันทำให้ไปเตะตาแฟนๆในฝั่งตะวันตกมันทำให้เกิดความตื่นตัวในหมู่แดนเซอร์ต่างชาติว่ายายคนนี้เป็นใครทำไมเต้นเก่งขนาดนี้และมันก็เลยไปจุดกระแสความบูมลิซ่าในจีนนะคะทำให้ High Fashion Brand ได้รู้จักน้องทำให้
ทางจีนมีการเชิญลิซ่าไปเป็นเมนเทอร์ด้านการเต้นให้กับเรียลลิตี้นักล่าฝัน2ซีซั่นส่งผลต่อเนื่องให้เธอได้มีโซโล่ซิงเกิลของตัวเองส่งผลให้ในที่สุดน้องก็สามารถมีท่อนร้องและแอร์ไทม์ในเพลงของ Blackpink เยอะเหมือนเพื่อนๆคนอื่นในวงสักทีคิดว่าในปี 2018ลิซ่ามีเสียงในหัวตัวเองแบบนี้ไหมคะคนเป็นไอดอลเขาไม่ทำ YouTube กันหรอกเธอจะทำช่อง YouTube ไปทำไมเนติเซนจะคิดยังไงกับเธอก็อาจจะมีแหละนะแต่น้องไม่เชื่อไงในเมื่อค่ายโปรโมทตัวเธอได้เท่านี้ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเธอแล้วที่จะลงมือเดินหน้าต่อเองลิซ่าเต้นแล้วที่เหลือก็กลายเป็นตำนานถัดมาตัวที่3คือการมองเห็นแต่สิ่งที่เราขาดมองเห็นแต่เรื่องราวไม่น่าพอใจที่เรากำลังประสบอยู่คุณเคยเล่นเกมจับผิดภาพไหมคะเกม Photo Hunt วิธีการเล่นก็คือมองดูว่าคนอื่นเขามีอะไรแล้วเราไม่มีอะไรวิธีคิดแบบนี้ก็คือการเล่นเกมเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดไปแล้วพอเรามองเห็นสิ่งที่เราขาดเราก็จะรู้สึกเสียใจโกรธเกลียดอิจฉาหรือไม่ก็รู้สึกท้อแท้หมดพลังแล้วเราก็จะเริ่มบ่นทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นถึงทำกับฉันแบบนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะปรับโฟกัสของเราใหม่ปรับโฟกัสมายังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรฉันจะเข้าใกล้สิ่งนี้มากขึ้น 1% ได้ยังไงฉันต้องการอะไรอ๋อฉันอยากอารมณ์ดีแล้วฉันจะอารมณ์ดีเพิ่มขึ้น 1% ได้ยังไงเริ่มจากหายใจเข้าลึกๆแล้วไปดื่มน้ำก่อนเลย1แก้วฉันต้องการอะไรฉันอยากมีบ้านโล่งๆเรียบร้อยแล้วฉันจะเข้าใกล้สิ่งนี้เพิ่มขึ้น 1% ได้ยังไงเสียงเล็กๆในหัวก็จะเริ่มกระซิบกับคุณว่างั้นลองเริ่มจากรีดผ้ากองนั้นก่อนเป็นไงเวลาที่เราปรับโฟกัสของตัวเองมาอย่างสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันจะทำให้สมองเกิดการตั้งคำถามใหม่ค่ะแล้วพอเราตั้งคำถามใหม่สมองก็จะวิ่งเฟ้นหาคำตอบมาตอบให้กับคุณเองวิธีคิดแบบสุดท้ายที่หยุดเราไว้อยู่กับที่แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุขคือการคิดว่าฉันเป็นคนพิเศษฉันจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างพิเศษฉันเก่งกว่าฉันเหนือกว่าคนอื่นๆคือการมีความนับถือตัวเองในปริมาณพอดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีมากเกินไปมันจะกลายเป็นว่าเราถูกอีโก้ครอบงำแล้วเราก็จะเริ่มเป๋ละเราก็จะเริ่มสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆที่เรามีกับผู้คนจริงอยู่ว่าคุณอาจจะมีสิ่งที่คุณทำได้ดีทำได้ถนัดแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไปยกตนข่มคนอื่นเพราะว่าคนอื่นๆเขาก็มีความสามารถในแบบที่คุณไม่มีเช่นกันซึ่งนั่นน่ะดีแล้วที่เรามีความถนัดไม่เหมือนกันเพราะว่าการที่สังคมจะพัฒนาได้สังคมจะก้าวหน้าได้ก็ด้วยเพราะว่าเรามีผู้คนที่เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาวิชามาอยู่รวมกันไม่ใช่หรอคะ อีกอย่างก็คือความยึดติดว่าคำตอบที่ถูกต้องมีเพียงหนึ่งซึ่งก็คือวิธีการของฉันคือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วเธอจะต้องทำตามวิธีการของฉันเท่านั้นไม่อย่างนั้นคือเธอผิดอันนี้ก็เป็นการยกตนข่มคนอื่นรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะมันเป็นไปได้ไหมที่วิธีการแก้ไขปัญหาในโลกนี้มีหลายรูปแบบ มันเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เราปักใจเชื่อว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดจริงๆแล้วก็เป็นแค่วิธีการที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นซึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับคนอื่นๆอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเพื่อนของเราไม่ได้เหมาะสมกับคนในครอบครัวของเราก็ได้เหลือพื้นที่เอาไว้สำหรับแนวคิดที่ว่าฉันอาจจะผิดก็ได้แล้วมันจะทำให้เราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ อ่ะทีนี้คุณก็อาจจะมีคำถามสงสัยต่อไปว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามี4วิธีคิดที่ทำให้ฉันไม่ก้าวหน้าทำให้ฉันไม่มีความสุขรู้แล้วไงต่อเวลาใช้งานจริงเนี่ยนัดก็แค่จับสังเกตเสียงในหัวตัวเองแล้วก็บอกว่าอ๋อมันคือความคิดเท่านั้นไม่ใช่ความจริงเวลาเราจับสังเกตได้แล้วเราหยุดอ่ะมันจะเงียบเสียงในหัวพวกนั้นลงได้ค่ะ แล้วเราก็จะไม่กระโดดโลดเต้นไปตามบท
ที่เสียงพวกนั้นชักจูงลากจูงเราไปคุณสามารถฝึกฝนทักษะการจับความคิดพวกนี้ให้ไวขึ้นได้ด้วยการเขียนบันทึกหรือว่าทำสมาธิค่ะยิ่งฝึกฝนบ่อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งจับสังเกตเสียงในหัวของตัวเองจับสังเกตความคิดของตัวเองได้ไวขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ